สวัสดีครับผมแมงจากช่องแมงสมายนะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Dragon Age M Classic นะครับผมเราจะมาพูดถึงวิธีการอัพตราหรือการใส่เพลทสกิลใส่เพลทสเตตัสต่างๆนะครับผมว่าของอาชีพ Warrior เนี่ยใส่อะไรบ้างนะแน่นอนเหมือนเดิมแบ่งเป็น2พาร์ทก็คือฝั่ง Mercenary กับฝั่ง Source Master นะครับเดี๋ยวผมขอพูดเป็นฝั่ง Mercenary ก่อนนะครับอันนี้พอดียืมตัวเพื่อนมาเนาะมาเรามาพูดกันครับ Mercenary ต้องบอกอย่างนี้ครับมันแบ่งออกเป็น2ฝั่งเป็นฝั่งดาเมจกับฝั่งที่เราคอยซัพพอร์ตกับแทงแต่ทำดาเมจบ้างได้บ้างนะครับอืมคราวเนี้ยด้วยความที่เขาแบ่งเป็น2สายเนี่ยตราจะคล้ายๆกันไหมคล้ายกันอาจจะเพิ่มในบางจุดแค่ถ้าเพื่อนๆจะเป็นสายแทงเลยซัพพอร์ตเลยเราไปอาจจะไปลดพวกคิติคอนลงลดพวก Final Damage แล้วก็ไปเพิ่มฝั่งป้องกันรีซิตต่างๆแทนนะครับผมแต่นอกนั้นยังต้องใส่ Detection หรือใส่ไอ้เจ้า PADK เหมือนเดิมใส่ Strength เหมือนเดิมนะครับผมอันนี้เพื่อนผมมันสงสัยได้เป็นอันนี้มาเลยเพิ่มค่าพลังเนาะอันนี้ไม่ต้องใส่นะครับผมไอ้ Magician เนี่ยไม่ต้องใส่แต่คลีต้องใส่นะครับเลือดต้องใส่วิทต้องใส่อยู่แล้วนะครับแล้วก็ MDEF ใส่ดีมาก PDEF ใส่ได้ใส่ก็ได้ครับเพราะว่าร่างกายเราเวลาเราอัพสเตน NTR เนี่ยมันจะเพิ่มฝั่ง PDEF อยู่แล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมอาจจะจำไม่ได้แล้วถอดก่อนโอเคไม่เพิ่ม sorry เขาจะเพิ่ม Paralyze แล้วก็ Receive Paralyze เนาะเดี๋ยวฟังไปก่อนดังนั้นที่จะเพิ่ม PDF ก็คือจะเพิ่มเป็น width นะครับจะคนละอย่างกับเจ้า int เนาะฮะคราวเนี้ยเรื่องสเตตัสจะคล้ายๆกันแบบนี้เลยนะต่อมาดูฝั่งของสกิลกันบ้างนะครับฝั่งของสกิลอันเนี้ยจะต่างและเพลทของสกิลของ2สายเนี้ยต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยแหละเพราะว่าถ้าเพื่อนๆเล่นเป็นสายดาเมจเนี่ยหนึ่งเลยเพื่อนๆต้องใส่เป็นซีลพวกนี้ครับซีลพวกที่มันเป็นเพิ่มดาเมจต่างๆไอ้พวกลิงบอมเวอร์วินแล้วก็กินเนติกบอมที่เพื่อนๆจะต้องใช้อันติเนาะแล้วก็Circle Swing นะที่เราจะต้องใส่เนาะสงสัยเพื่อนผมยังไม่ได้เนี่ย Circle Swing เนี่ยที่เราต้องใส่ถ้ามีนะนี่ Ring Bomb ใส่ไปแล้ว Rolling Attack เดี๋ยวมาดูว่ามีไหม Circle Swing เทพสงคราม Circle Swing นี่คือฝั่งดาเมจนะที่เรากำลังพูดถึงอยู่ Circle Swing มีนะครับผมใส่ไปฝั่งดาเมจหมดเลยอันนี้คือฝั่งเมอร์ฝั่งดาเมจแต่ในกรณีที่เราเล่นไปฝั่งซับหรือแทงหรือช่วยเพื่อนและมันคือฝั่งที่เราจะเป็นดีบัฟบอสลดดาเมจบอสขัดตรงต่างลบบัฟบอสต่างๆเนี่ยหรือบัฟให้เพื่อนเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนจากสกิลฝั่งดาเมจเมื่อกี้นี้มาเป็นฝั่งทางขวามือทางนี้ครับเดี๋ยวให้ดูฝั่งขวามือมีอะไรบ้างมีอันนี้ครับ Turning Hound ที่เราจะต้องใช้นะหนึ่งเลยคืออันนี้2ที่ใช้เพราะอะไรละกันเพราะมันจะลดดาเมจนะครับเพื่อนๆดูนะมันจะลดดาเมจกายภาพพลังโจมตีกายภาพและเวทลงแล้วก็อัตราการปิดชีพเนี่ยหรือคิติคอนของฝั่งเขาเนี่ยจะลดลงนะต่อมาที่จะต้องช่วยเพื่อนอีกก็คืออันนี้ครับบัฟดำโคชากิ้งนะครับอันนี้จะเพิ่มซูเปอร์อาร์เมอร์ให้เพื่อนให้ตัวเองด้วยลดการโจมตีก็คือโดนโจมตีน้อยลงจากฝั่งกายภาพและเวทอีกไอ้พวกฝั่งเนี้ยทั้งหมดเลยที่เราควรจะต้องมาใช้และเพิ่มระยะเวลาดีบัฟหรือเพิ่มระยะเวลาบัฟหรือลดคูลดาวน์นะครับผมที่แนะนำจริงๆที่เราควรจะต้องมีนะBattle Hound อันนี้ไม่ต้องเพราะว่าเราต้องบัฟกันอยู่แล้วก็คูลดาวน์แค่10 วิเองไม่ต้องไปเพิ่มอะไรนะครับมี Havoc Hound นี่ครับ Havoc Hound เนี่ยเป็นทีเด็ดเลยเพราะว่าเราจะต้องลดดาเมจของบอสลงซึ่งถ้าเราอัพตอนนี้คือลดได้ 30% เป็นเวลา20 วิเราควรจะต้องใส่ถ้ามันมีนะระยะเวลาดีบัฟใส่ระยะเวลาดีบัฟไปครับหรือจะลดคูลดาวน์ของเราก็ได้เช่นกันแต่ต้องไปดูลดคูลดาวน์ก่อนมัน4หรือ8ถ้า8ก็ยังพอคุ้มอยู่นะครับแล้วก็เจ้าโฮชาร์จิ้งโฮชาร์จิ้งเนี่ยชาร์จิ้งโฮชาร์จิ้งเนี่ยอันเนี้ยเพิ่มระยะเวลาบัฟก็ได้หรือคูลดาวน์ก็ได้แต่สำหรับผมเพิ่มระยะเวลาบัฟดีกว่าอันนี้ก็เช่นกันนะครับที่ปรับลดดาเมจอันนี้ก็เช่นกันเดี๋ยวเรามาดูดีกว่ามี Turning Hound มี
How Charging นะ How Charging แล้วก็มี How Walk How มาดูกัน เทพสงครามชึบHow Walk How 1ละมันมีดาเมจใช่ไหมเราไม่เอาเนาะเราเอาเป็นลดคูลดาวน์นะครับแล้วก็อันนี้เราไม่ใช้เนาะมันเป็นระยะเวลาดีบัฟก็จริงแต่ว่ามันคือทำให้มอนสเตอร์ไม่ใช้สกิลเป็นประมาณหนึ่งถามว่าดีไหมก็ดีแหละแต่ผมว่ามันไม่ค่อยเจอผลกับบอสเท่าไหร่พอบอสมันทำอย่างอื่นได้เวลามันไม่ใช้สกิลนะครับแล้วก็ Battle Hound อันนี้ไม่ต้องเนาะเพราะว่ามันเป็นบัฟซึ่งเราบัฟคูลดาวน์มันมาไวอยู่แล้วไม่ต้องไปใส่เพจมันเพิ่มนะครับแล้วก็อันไหนนะที่เราหาอยู่ไอรอนสกินอันนี้เพิ่มให้ตัวเองดีนะใส่ดีบัฟเพิ่มให้ตัวเองได้เลยคันนี้ใส่ได้ทั้งดาเมจฝั่งดาเมจหรือฝั่งดีบัฟเลยนะครับมาละ How Charging เนี่ยเราเป็นลดคูลดาวน์นะครับมีแค่นี้เนาะใส่อันนี้Case Cleansing Hound ไม่เอา Turning Hound อยู่นี่ครับอันนี้เป็นแบ่งเป็น2อย่างเลยเป็นระยะเวลาดีบัฟ 40% กับลดคูลดาวน์ลง 8% Turning Hound เนี่ยผมมองว่าระยะเวลาดีบัฟ 40% คุ้มกว่านะดูนะ Turning Hound มันคืออันไหนมันคือตัวนี้อันนี้ไหมเราใช้คูลดาวน์22วิใช่ไหมครับแล้วก็อันนี้อยู่10วิถ้าใช้อันนี้เป็นมันจะกลายเป็น14วิดีกว่า14วิแล้วเหลือเว้นประมาณ8วิแล้วกดใช้อีก8วิแล้วกดใช้อีกดังนั้นอันเนี้ยสำคัญควรจะต้องใส่นะครับมันจะได้ลดการโจมตีคีย์ของบอสลงแล้วก็ลดพลังโจมตีของบอสลงนะครับแถมโยยูบอสได้ด้วยอีกนะครับผมประมาณนี้คิดว่าคงไม่ตกบกพร่องกับสกิลไหนแล้วนะเพื่อนๆใช้สกิลไหนกันบ้างเนี่ยเรามาดูกันแบบนี้ก็ได้แล้วเราก็มาดูความสามารถมันจริงๆว่ามันควรจะต้องใช้อะไรนะครับเนี่ยอย่างบ้าคลั่งอันเนี้ยบ้าคลั่งที่เป็นสกิลที่เป็นเบอร์เซิร์กฝั่งดาเมจนะที่ลดดาเมจลงเนี่ยอันเนี้ยในช่วงสถานะบ้าคลั่งตัวเองได้รับดาเมจลดลง 6% เนี่ยดาเมจที่เพิ่มขึ้น 10% แล้วแต่เลยว่าเราจะเน้นไปทางดาเมจจัดไปเลยก็ฝั่งนี้ครับหรือจะซัพพอร์ตตัวเองลงมาหน่อยเพราะปกติมันจะโดนแรงขึ้น50% ใช่ไหมอันนี้ก็ลดลงเหลือ 6% นะครับลดลง 6% ไม่ใช่เหลือ 6% นะประมาณนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะอันนี้ในสายของMercenary เดี๋ยวเราจะไปดูของฝั่ง Source Master กันนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลย Richman Shop No 1เรื่องเติมเกมเติมถูกเติมไวเปิดบริการ 24 ชั่วโมงมีโปรโมชั่นสุดคุ้มมากมายให้เพื่อนๆได้เลือกเติมบนเว็บไซต์และยังมีบริการผ่อนชำระสูงสุดนาน10เดือนคิดจะเติมเกมคิดถึง Richman Shop ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูฝั่งของ Source Master กันบ้างนะครับผมฝั่ง Source Master เนี่ยจะมีเป็นฝั่งดาเมจอย่างเดียวเนาะไม่มีฝั่งอื่น แต่ดาเมจจะแยกออกเป็นทั้งกายภาพและเวทมนต์แต่ช่วงแรกผมแนะนำให้เล่นเป็นเวทมนต์จะดีกว่าเพราะว่าสกิลเวทมนต์มันจะคูณแล้วก็แรงประมาณหนึ่งเพียงแต่ว่าจะทำของยากนะ ทำของยากประมาณหนึ่งเพราะว่าค่าเนี่ยจะเพิ่ม MADK น้อยกว่าที่เราจะทำ Strength STR และเพิ่ม PATK นะครับเพราะพวกอาวุธต่างๆมันก็จะเพิ่ม PATK มากกว่าอยู่แล้วเนาะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราจะต้องใส่ตราอะไรบ้างอันดับแรกเลยเนี่ยถ้าเพื่อนๆเล่นเป็นไฮบริดตามคลิปที่ผมเคยส่งให้เนี่ยอยู่ก็แนะนำว่าให้ใส่ทั้ง STR แล้วก็ INT นะครับผมแล้วเป็นดาเมจด้วยต้องใส่ AGI ด้วยเพื่อเพิ่มคิติคอนตามที่บอกนะครับผมและ AGI ก็จะเพิ่ม PATK ให้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็น MATK กับ PATK แล้วก็เป็น Final Damage กับ Critical นะครับผมแล้วก็มันจะเหลืออยู่เพจหนึ่งเนาะก็จะใส่เพจเลือดก็ได้หรือเพจบิดก็ได้แล้วก็ถ้าจะเปิดตรงกลางก็ใส่ทั้ง2ได้เช่นกันนะครับผมต่อมาดูฝั่งทางตราสกิลบ้างเจ้าตราสกิลเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายสำหรับตัวนี้ก็คือเน้นไปทางดาเมจซะส่วนใหญ่นะครับผมเหมือนกันเลยสกิลมูลมันจะวนลูปพอดี
ดังนั้นการลดคูลดาวน์อาจจะไม่ได้เป็นตัวเลือกที่ดีเช่นกันนะครับผมยกเว้นบางสกิลที่มันคูลดาวน์นั้นมากจริงๆแล้วเพื่อนๆอยากใช้สแปมสกิลนั้นเยอะขึ้นก็ได้แต่ส่วนตัวผมไม่ นะครับอันดับแรกเลยต้องใช้สกิลฮาร์ปมูนสแลชเนี่ยต้องมีเพราะว่ามันเป็นสกิลดาเมจหลักนะครับผมแล้วก็เลสเช่นกันเป็นสกิลดาเมจหลักนะครับแต่ว่า2สกิลนี้เป็นสกิลของฝั่งแยกฝั่งเลย ฝั่งเมจิกกับฝั่ง ATK หรือ P ดาเมจกายภาพนะครับต่อมาที่เราจะต้องใส่อีกนั่นก็คือ Crescent Cape ของผมนะที่ผมใช้เพราะว่าเวลาเราไปยัดใส่บอสตีไปตรงๆเลยเนี่ยมันออกมา5แฉกปุ๊บมันเป็นดาบ5แฉกเนี่ยมันจะไกลมากแล้วมันจะโดนทุกๆฮิตแล้วมันก็จะโดนแบบตลอดเลยยิ่งบอสตัวใหญ่นะครับเลยสำคัญและแรงมากนะครับและอีกอันนึงเป็นอันติครับอันติผมยังใช้เป็นดาเมจอยู่เพราะว่าการลดคูลดาวน์ลงไปมันก็ลดลงไปหลายสิบวิแหละแต่ว่าเราสามารถยืนรอได้2ถ้าเราไปกับ Beyond มันวนลูปได้ดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นบัฟเบลฟครับเบลฟเนี่ยเป็นบัฟที่ทำให้เราตีแรงขึ้นถูกต้องไหมครับซึ่งตีแรงขึ้นแบบเวอร์วังมากด้วยเพื่อนๆดูความสามารถก็คือเพิ่มพลังโจมตีไป 110% เลยแล้วก็พลังซูเปอร์อาร์เมอร์ลดลง 15% เนี่ยพลังโจมตีซูเปอร์อาร์เมอร์เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันคำแปลนิดนึงส่งผลการเพิ่มเวลานั้นแล้วก็พลังโจมตีทะลุเกราะสุดยอดลดลงไอ้นี่คืออะไรมันคือดีบัฟที่ทำใส่มอนสเตอร์นะเวลาเราทำฟึบมันจะมีเกราะลดคีลงนะกับไม่ใช่ลดคีลดเกราะของซูเปอร์อาร์เมอร์ลงนะครับเราก็จะตีให้มันล้มให้มันลอยให้มันสตันให้มันอะไรพวกนี้ง่ายขึ้นนะครับผมดังนั้นใช้ใกล้ๆบอสก็จะดีนะนอกเรื่องไปหน่อยนึงเรื่องสกิลดังนั้นมันจะประมาณนี้เลยที่เราใส่แต่ถ้าอยากจะใส่เข้าไปใน3ช่องอีกแนะนำสกิลอะไรนะครับผมเดี๋ยวมาดูสกิลกันสกิลที่เราจะใช้อีกจะเป็นสกิลฝั่งนี้ครับ Moonlight Splitter ซึ่งผมว่ามันเป็นสกิลที่แรงมากเลยนะ1สกิลเลยแค่ว่าเพื่อนต้องปาจากระยะไกลไปหาตัวมอนสเตอร์ไม่ใช่ปาจากระยะใกล้นะครับแต่ถ้าบอสเป็นตัวใหญ่แน่นอนว่าเราปาตรงนั้นได้เนาะมันก็จะโดนหลายฮิตซับนะครับแล้วถ้าอยากเพิ่มอีกก็น่าจะเป็นพวกเดี๋ยวผมเข้าไปดูแล้วกันอันนี้ provoking slam มีไหมนะสกิลแล้วก็ปราดดาบมาดู provoking slam มีไหมซื้อไซโคนสแลชในอนาคตเราจะต้องใช้นะครับเมื่อเปลี่ยนมูลแต่ตอนนี้ยังเนาะทริปเปิลสแลชทำจริงถ้าเรา PATK เยอะเอาเป็นทริปเปิลสแลชก็ได้เช่นกันนะแพริ่งสำหรับคนที่บอสตามบ่อยๆจะใช้ก็ได้นะครับฮาร์มูนสแลชเนี่ยความเร็วสกิล 30% เนี่ยผมว่ามันดีนะแต่ว่าถ้าเราหาจังหวะได้ดีอยู่แล้วเราไม่ต้องใช้ก็ได้นะแล้วก็provoking slam ตัวนี้อันนี้เป็นเพิ่มดาเมจดังนั้นไม่มีอะไรที่น่าสนใจแล้วครับคูลดาวน์ลดลงเหรอ provoking slam คูลดาวน์ลดลงความจริงก็ไม่ต้องใช้ก็ได้เพราะว่าอะไรเพื่อนมาดูนะมันคูลดาวน์18วิใช่ไหมครับแล้วก็ทำต่อเนื่อง15วิจะมีแก็บประมาณ3วิอยู่แล้วดังนั้นมันจะเป็นช่วงที่เราวิ่งดังนั้นช่วงที่เราวิ่งแล้วเรามาเจาะใหม่ก็ได้แต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้มันต่อเนื่องตลอดเวลาจะใช้ลดคูลดาวน์แทนก็ได้เช่นกันเพราะค่าช่องเหลือนะประมาณนี้ครับอันนี้สำหรับดาบเนาะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยอันนี้จะเป็นคลาสสุดท้ายที่ผมลงแล้วดังนั้นเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะลงทริคอื่นๆกันบ้างนะครับที่ไม่ใช่การไล่อาชีพแบบนี้ละผมอาจจะลงทริคต่างๆในการอัพตัวละครขั้นกว่าที่ปกติผมลงไปครั้งที่แล้วเป็น101เนาะอาจจะเป็น102 202อะไรอย่างเงี้ยว่ามันจะมีอะไรที่เป็นขั้นกว่าในการทำอัพค่าพลังทั่วไปบ้างที่เราอาจจะตกบกพร่องไปหรือลืมใส่ใจมันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ